มันร้อนเกินไปจะอยู่กันได้ยังไงจะอยู่กันไปแบบไหนใครบอกให้รู้ทีอยากได้แอร์ไม่กินไฟยิ่งเย็นยิ่งเงียบยิ่งดีแต่จะให้ดีสุดท้ายต้องไม่แพงด้วยระบบทำความเย็นของ Star Air สามารถกระจายแรงลมเย็นโดยธรรมชาติได้อย่างดี Star Air เป็นมิตรกับธรรมชาติเย็นเยี่ยมจริงๆ Star Air เยี่ยมในความเย็นและคุณภาพ